ปลากระสูบก็ไม่ได้ใช่ไอ้เด้อจะมาใส่ปลาไปสูตรบ้านเอาอื่นไปสูตรตัวไงใส่เกือบโลแม่นบ่ไอ้คือพ่อเครื่องโลบ่ตกปลากระสูบมันก็ตกปลากระสูบฮะอยู่ใต้สะพานเกลือนราศีสไลด์